ใครที่มีปัญหาในการเจาะรูไม่ตรงโดยใช้สว่านแบตนะครับผมก็ได้เจ้าตัวนี้มาเป็นตัวแท่นยึดสว่านซึ่งสำหรับสาย DIY ผมว่าเหมาะเลยนะครับหลายคนการใช้งานก็ไม่ยากล็อกปลายสว่านเข้ากับแกนของแท่นที่ต่อกับชุดจับดอกสว่านอีกทีนึงให้แน่นมืออีกข้างนึงก็จับตรงที่เป็นที่จับกดให้แน่นหรือจะใช้แคมล็อกก็ได้แล้วก็เจาะลงไปได้เลยแกนประกอง2ข้างก็ค่อนข้างที่จะนิ่งพอสมควรนะครับก็สามารถยกได้นิดหน่อยส่วนสปริงก็ไม่แข็งมากนักสามารถกดลงได้ไม่ยากเวลาที่เจาะเดี๋ยวเรามาเช็คดูกันว่ารูที่เจาะไปทั้ง3รูนั้นจะตรงแค่ไหนนะครับก็โอเคนะครับค่อนข้างที่จะถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับอาจจะไม่ตรง 100% นะครับแต่ว่าก็ยังดีกว่าที่เราเจาะโดยที่ไม่มีตัวประคองอะไรเลยนะครับสำหรับแท่นยึดสว่านตัวเล็กๆตัวนี้ผมว่าก็เหมาะเลยนะครับสำหรับสาย DIY หลายๆคนนะครับที่ยังไม่มีงบซื้อสว่านแท่นตัวนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับสามารถใช้งานพอแทนกันได้นะครับใครที่สนใจผมจะให้พิกัดไว้ในคอมเมนต์นะครับ